เพราะว่าเที่ยวนี้ก็ผมก็ถือว่าก็กับว่าทางรัฐบาลกับทางมหาดไทยให้ความสำคัญกับโอท็อปมากท่านที่เป็นผู้ดูแลกลุ่มของโครงการน่านชนเองเรื่องจริงก็เป็นงั้นจริงท่านนายกท่านสนใจท่านนายกท่านสั่งเลยละแล้วผมก็ยินดีอยู่แล้วเอาสุดปากกาเก็บไว้ด้ามใช่ได้ไม่ได้เดี๋ยวให้พวกไหลด้ามไปมันดีเดี๋ยวคนเห็นที่รูปมันจะออกมานะครับประเด็นสำคัญที่เรื่องนึงที่อยากจะเรียนถามท่านร่วมก็ได้เคยสัมภาษณ์ใครก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง AEC ซึ่งในวงการโอท็อปก็ค่อนข้างคุยกันเองครับว่าAEC ที่เราจะสู้เขาไว้ไหมจะเป็นยังไงบ้างเราจะเดินหน้ากันไปยังไงดีครับจะได้พูดให้ผู้ประกอบการเขามั่นใจแล้วก็มองในมุมที่บวกวันนี้ท่านนายกบอกปี56เนี่ยเป็นปีที่ต้องคิดบวกอย่างเดียวเลยนะโอเคครับเพราะว่าเรื่อง AEC เนี่ยผู้ประกอบการส่วนใหญ่แล้วค่อนข้างจะหวั่นไหวเพราะหลายๆคนก็เกิดความสงสัยเราจะสู้เขาได้ไหมถ้าเกิดสินค้ายิ่งเห็นสินค้าของจีนมาล้อมประเทศเราแล้วเนี่ยถ้าสินค้าของจีนเข้ามาจะเป็นยังไงและถ้าคิดว่าแนวทางในเรื่อง AEC เนี่ยเราได้เตรียมการรับมือกันไว้ยังไงเดี๋ยวรายละเอียดให้ท่านที่ดีพูดกันถึงกันแต่ผมจะพูดในหลักการในหลักการทำนองว่าผมคิดบวกหมายความว่าการเปิด AEC ขึ้นมาแล้วและความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆแต่ว่าโลกของความเป็นจริงขณะนี้โลกมันพัฒนาเร็วมากเนี่ยมันจะมีสังคมส่วนหนึ่งที่ต้องการต้องการสินค้าคือต้องการบริโภคสินค้าที่มันเป็นเป็นหนึ่งมีชิ้นเดียวในโลกมีเอกลักษณ์มีสตอรี่มีอะไรคนกลุ่มเนี่ยเขาก็จะแสวงหาแล้วก็สะสมด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต่างหากละที่มันจะตรงกับเราเพราะคนไทยเนี่ยมีความละเอียดอ่อนมีความเนียนแล้วก็มีระมุนระม่อมแล้วก็มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเองอยู่เสมอทั้งหมดอยู่แล้วก็มีเด็กค้นหาขึ้นมานี่ถามว่าพอเปิดเป็นอาเซียนตูมปั๊บเนี่ย10ประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้เราเนี่ยได้1รักษาส่วนของเราที่ดี2เปรียบเทียบกับคนอื่น3ก็คือสิ่งไหนของคนอื่นที่ดีก็จะได้เอามาปรับปรุงของเราพัฒนาขึ้นของที่เป็นของพัฒนาจะมี2นัยยะคือ1ก็คือพัฒนาของเก่าอยู่อย่างเดิมนั่นแหละแต่ส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะมีการบูรณาการเข้ามาที่สุดแล้ววัฒนธรรมก็ดีผลิตภัณฑ์ก็ดีมันจะออกมาส่วนหนึ่งเป็นท้องถิ่นของกรุงเทพของประเทศไทยแต่อีกส่วนหนึ่งมันจะเป็นภาพรวมของ10ประเทศละมันจะค่อยๆบูรณาการขึ้นมาแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เหรอที่เราต้องการให้เกิดความงอกเงยขึ้นมาเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวเรื่องอาเซียนที่ว่าขึ้นมาแล้วมันจะทำให้เขาไม่มีทางกับรวมตัวกันเหมือนอย่างเนี้ยการค้าขายธุรกิจเนี่ยพวกที่ขายของเชียงกงเนี่ยถ้ามันไปอยู่ที่เดียวเจ๊งไงแต่ที่มันอยู่ดีเนี่ยเพราะว่ามันไปเปิดที่เดียวหมดเลยแล้วคนก็ไปดูอย่างใช่ป่ะใช่ไหมฮะร้านเวิร์กนครเกษมเนี่ยเป็นจุดที่ขายพวกเครื่องดนตรีทั้งหมดเลยดนตรีก็อยู่เรื่องนั้นหมดเลยแล้วมันก็ขายดีใช่ไหมฮะอย่างนี้เป็นต้นนะชั้นใดนี่ก็เหมือนกันถ้าเราเปิดออกไปแล้วเนี่ยกลุ่มอาเซียนเราจะกว้างออกเป็น10ประเทศแล้วคนที่นักท่องเที่ยวพอดีเนี่ยบางอย่างบางสิ่งเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเหมือนเราเนี่ยไปเที่ยวเราก็ไม่ได้อยากไปเที่ยวเป็นประเทศเดียวในยุโรปเวลาไปทีนี่ก็เที่ยว3ประเทศ4ประเทศซื้อของก็ซื้อหลายๆประเทศเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันไม่ทำให้เป็นในทางที่จะเสียหายหรือว่ามันไม่ใช่เป็นในทางที่เราจะต้องมาหวั่นไหวว่าเราจะถูกแยกตลาดแต่เรากลับมองว่ามันเป็นการบูรณาการเข้าด้วยกันแล้วก็จะทำให้ตลาดกว้างออกไปเพิ่มมากขึ้นแล้วคนของเราก็จะมองโลกกว้างขึ้นแต่ในขณะเดียวกันนะสินค้าพวกนี้ความเป็นไทยและความเป็นอาเซียนเนี่ยทั่วโลกมันก็ยังมองว่าเนี่ยอาเซียนนี่คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จริงป่ะนะเพราะผลิตภัณฑ์สินค้าที่มันเป็นเอกลักษณ์ของตะวันออกเฉียงใต้หรือเอเชียอาเซียนเนี่ยนะคือเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยมันก็ยังมีเอกลักษณ์ของมันนะลาวเขมรไทยพม่าเนี่ยบางทีพม่าไม่ใช่ยุโรปมามองก็บางทีมองเหมือนกันแหละมันกลุ่มเดียวกันมองในกลุ่มเดียวกันนะแต่ว่าเมื่อมันเกิดการรวมตัวแล้วมันเกิดความหลากหลาย
หลากหลายในสิ่งต่างๆเหล่านี้มันกลับเป็นแม่เหล็กดึงให้ทั่วโลกเนี่ยมาหันมาสนใจสินค้าของทวีปนี้ภูมิภาคนี้นี่จะบอกให้คิดอย่าง แต่ นี้ ว่าในมุมมองท่านแสดงว่าเราไม่ได้มองประชากรแค่10%มารวมกันแต่เรามองว่าการรวมกลุ่มครั้งนี้มันทำให้ มี power ทั้งทั่วทั้งโลกเนี่ย มีแม่เหล็กนี่เป็นแม่เหล็กที่แม่เหล็กแรงดึงดูดจาก67 ล้านคนเนี่ยเรารวมเป็น600 ล้านคน600 ล้านคนนี่ก็มีพลังในการให้ต่างชาติที่เขาหันมามองเรานี่แล้วนะไม่ได้มองเห็นเราเป็นแค่เศษธุลีไม่ได้มองเห็นเราแค่จิ๊บจ้อยแต่บอกเฮ้ยไม่ใช่เว้ยนี่มันไม่น้อยนะ600 ล้านคน แล้วก็คาดหวังว่านักท่องเที่ยวไม่ว่าจากยุโรปจากอเมริกาที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทยก็จะมากขึ้นมากขึ้นแน่นอนมาเวลาเข้ามาเที่ยวเหมือนเราไปเที่ยวเนี่ยเราไปยุโรปเนี่ยเราก็ไปหลายเมืองนะหลายประเทศนะยิ่งเข้ารวมตัวเป็นประชาคมยุโรปเนี่ยนะเวลาทำพาสปอร์ตอันเดียวแล้วไปทั่วเนี่ยเราก็แฮปปี้เราก็อยากไปอย่างนั้นไม่มีใครเราอยากจะไปที่เดียวแล้วกลับเลยอย่างนี้เสียค่าเครื่องบินแล้วชั้นใดก็ดีคุณไปอเมริกาถามหน่อยคุณไปแค่ที่เดียวคุณก็อยากไปชิคาโกอยากไปวอชิงตันอยากไปดีซีนิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าภูมิภาคฝั่งนี้คุณก็อยากไป LA อยากไปซานฟรานอยากไปซีแอตเทิลอยากไปซานดิเอโกอยากวกเข้ามาตรงกลางอยากไปดูเยลโลสโตนอะไรเงี้ยมันต้องมันหลากหลายแล้วเพราะตรงนี้มันใหญ่แล้วมันมีสเปซมากเนี่ยนะมันเลยทำให้คนอยากไป